ทัศนศึกษาโรงงานดัชมิลครับผมคือพอพูดว่าดัชมิลเนี่ยเราจะรู้ว่ามีโปรดักต์อยู่เยอะมากใช่ไหมครับพี่ ครับพี่ แต่วันนี้เราจะไปดูอะไรครับ ไปดูกระบวนการผลิตนมเปรี้ยวครับนมเปรี้ยวดัชมิล UST ครับ ซึ่งผู้ที่จะเป็นไกด์ให้เราวันนี้ก็คือ สวัสดีครับจีน่าธีรัตน์ธนนท์ครับชื่อเล่นชื่อเอิร์ธนะครับ ชอบที่พี่เอิร์ธแบบ เดินแทร็กให้ เดินถอยหลังให้ เรากำลังเดินไปไหนพี่ เราจะเดินไปดูกระบวนการรับนมดิบครับพี่ นู่นเหรอครับ ต้องด้านนู้นเลยครับ เอาแล้วไซโลอันนั้นคืออะไรครับ ไซโลนี้เป็นไซโลเก็บนมเก็บถั่วเหลืองครับพี่ อ๋อ อย่างที่บอกเลยครับโรงงานเราผลิตโปรดักต์อยู่หลากหลาย อาคารผลิต1เนี่ยเราจะผลิตนมถั่วเหลืองดีน่า UST บรรจุกล่อง อาคาร 2 จะผลิตนมเปรี้ยว UST บรรจุกล่อง แล้วก็อาคาร 3 จะผลิตนมดีมอลบรรจุกล่อง UST นะครับ แปลว่าที่นี่มีอะไรที่ต้องใช้นมเยอะเหมือนกัน อย่าง ใช่ นมนี่รับใหม่ทุกวันป่ะครับ รับใหม่ทุกวันครับ อันนี้เราจะเห็นวัวไหมนะฮะ ไม่เห็นครับพี่ นมดิบจะมาเป็นแท้งคาครับไม่เห็นวัวครับ พี่เอิร์ธครับเป็นคำถามที่ดี พี่เอิร์ธครับทำไมเราต้องมาตั้งโรงงานที่จังหวัดนครสวรรค์ที่นี่ครับพี่ จังหวัดนครสวรรค์อยู่ตรงกลางอะครับ เวลาเราผลิตสินค้าเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกระจายสินค้าได้ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ง่ายอะครับ โรงงานของทางดัชมิลเนี่ยครับมีกี่แห่งครับ หรือว่าที่นี่เป็นที่ใหญ่ที่เดียวเลย จริง ๆ มีโรงงานหลัก 2 โรงงานนะครับ โรงงานที่นครปฐมก็คือดัชมิลจะผลิตนมพาสเจอร์ไลท์แล้วก็โรงงานที่นี่ก็คือเดลี่พัทจะผลิตนม UST ครับ นม2อย่างนี้แตกต่างเลยครับพี่ นมพาสเจอร์ไลท์เราจะฆ่าเชื้อโดยใช้อุณหภูมิต่ำทำให้เวลาเราเก็บโปรดักต์เนี่ยเราต้องเก็บในแช่เย็น อายุการเก็บไม่ยาว แต่ถ้าเกิดเป็นนม UST เนี่ยเราจะใช้อุณหภูมิในการฆ่าเชื้อสูงนะครับไม่จำเป็นต้องเก็บแช่เย็นเก็บในอุณหภูมิทั่วไปได้ อายุการเก็บก็จะยาวกว่า ความรู้สึกผมอย่างหนึ่งอะครับ นมพาสเจอร์ไลท์อ่ะผมรู้สึกว่ามันอร่อยกว่า อันเนี้ยคิดไปเองหรือเปล่าครับ ส่วนหนึ่งครับเพราะว่ามันจะโดนความร้อนที่น้อยกว่าครับแต่ว่ามันก็ยังคงมีเชื้อจุลินทรีย์อยู่นะครับดังนั้นเราต้องเก็บมันในอุณหภูมิเย็น เพื่อจะคีปอุณหภูมิมันไว้แบบนั้นนะครับแต่ถ้าเป็น UHT พออุณหภูมิสูงขึ้นรสชาติก็อาจจะดรอปลงไปบ้าง แต่ว่าก็จะแลกกับการที่เราจะเก็บได้อายุการเก็บที่ยาวนานขึ้นใช่ครับตรงนี้เป็นอาคารรับวัตถุดิบนะครับ น้ำนมดิบเนี่ยเข้ามาส่งกันกี่โมงครับพี่ส่วนมาก น้ำนมดิบส่วนใหญ่ก็จะมาส่งกันตอนกลางคืนเลยครับ4 ทุ่มตี 1ซึ่งเรามีพนักงานทำงานเจ้าหน้าที่3 กะเลยคอยรอรับน้ำนมดิบนะค ห รั มา บ ยความว่ามันมีตลอดทั้งวันเหรอครับ ส่วนใหญ่จะมีจบถึงแค่ประมาณสัก 10 โมงเช้าครับจะจบแล้ว นี่คือแท้งคารับนมดิบนะครับ1แท้งคาก็บรรจุได้ประมาณ 14.5 ตัน แท้งคาแบบนี้เขาต้องรักษาความเย็นมาด้วยไหมครับ ใช่ครับต้องรักษาความเย็นไว้ ถ้าจะไม่ผิด 4 องศา ใช่ครับ เราจะยอมรับไม่เกิน 5 องศา แต่ถ้าเกิดเกิน 8 องศาเนี่ยก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ก็จะควบคุมอยู่ที่ไม่เกิน 8 องศานะครับ วันหนึ่งเรารับนมดิบประมาณ 100 ตัน ก็ประมาณสัก 6-7 แท้งคา น้ำนมดิบเนี่ยมาจากจังหวัดอะไรอะครับ ทั่วไปเลยครับ สระบุรี ลบบุรีที่เขามีเกษตรกรที่เขามีศูนย์นม แล้วเราก็มีทีมงานเราไปดิวในการที่จะติดต่อว่าเราจะทำเป็น MOU ในการที่จะรับนมดิบมาใช้นะครับ ขั้นตอนที่เราจะได้ดูต่อไปคืออะไรครับพี่ ขั้นตอนที่เราจะได้ดูต่อไปก็คือ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับในฝ่ายควบคุมคุณภาพเนี่ยมาตรวจรับน้ำนมดิบจากแท้งคาก่อนว่าคุณภาพเป็นไปตามเกณฑ์ที่เรากำหนดไหมถ้าเป็นไปตามเกณฑ์ก็จะรับเข้าไปเก็บในรอมิลแทงเรามีรอมิลแทงขนาด 90 ตันอยู่ 3 ใบ งั้นถามหน่อยได้ไหมครับว่าพอบอกว่าคำว่านมอ่ะนมที่ดีมันคือต้องเป็นยังไงครับ นมที่ดีก็คือนมที่เรามีการตรวจสอบคุณภาพเบื้องต้นแล้วนะครับว่าเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด เช่น ไม่มีเชื้อตัวที่เราตรวจสอบ ไม่มีสารเคมีตกค้าง ไม่มียาปฏิชีวนะ ถ้าเป็นไปตามนี้แล้วเราก็จะรับเข้าไปในแท้งคาของเรา ขั้นตอนการตรวจนี้ก็คือจะมีการสุ่มตัวอย่างจากแท้งคานะครับแท้งคาจะแบ่งออกเป็น3ช่องครับช่อง1ช่อง2ช่อง3เขาจะมีการเก็บตัวอย่างแยกทั้ง3ช่องเอาไปตรวจสอบ ว่าแต่ละช่องเนี่ยให้ค่าทางเคมีตามที่ผมเรียนไปว่ามีตรวจอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วพูดถึงนมอย่างเงี้ยบ้านเราอ่ะที่ไหนเยอะสุดครับพี่ที่เขาผลิตมา จังหวัดไหน ใช่ครับ ส่งออกนม ใช่มี วัวดิบ นม เยอะสุด เยอะสุด น่าจะเป็นแถวสระบุรีนะ ใช่ไหม ใช่ เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ได้ไกล ไม่ได้ไกลมาก จากสระบุรี เรียกว่าติดกันเลยล่ะ ใช่ ใกล้ๆกัน คำถามครับนมที่เป็นนมดิบอย่างเงี้ยสมมุติเราหยิบออกมาเทแล้วเราดื่มตอนนี้มีอันตรายไหมครับ ถ้าตรวจสอบคุณภาพแล้วไม่มีปัญหานะครับก็สามารถดื่มได้ แต่ว่ามันจะไม่ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อนะครับเดี๋ยวเขาได้ตัวอย่างแล้วนะครับเขาก็จะถือขึ้นไปที่ห้องแลบเพื่อจะไปตรวจสอบคุณภาพของนมก่อนที่จะแจ้งมาทางหน้างานว่าผ่านแล้วสามารถอันโหลดเข้าไปเก็บในแท้งคาได้เลย ถ้าอย่างนั้นเวลาเฉลี่ยต่อรถ1 คันที่เราแบบทดสอบคุณภาพเสร็จปั๊บกว่าจะรับของเข้าไปเนะครับ ประมาณ1 ชั่วโมงครับ โอ้ก็คือเขาต้องจอดรออยู่อย่างนี้
ใช่ครับประมาณ1ชั่วโมง ต่อคันใช่ไหมครับ ต่อคันครับ โอ้โหแล้วตอน 10 โมงเข้ามาพร้อมๆกันหลายๆคันก็คือ เขาจะมีรอบครับรอบนี้เข้า4 ทุ่มรอบนี้เข้าตี 1รอบนี้เข้าตี 3ตี 5ก็จะมีรอบให้เข้า โอเคครับ แล้วมันโหลดนมเข้าไปยังไงครับ เดี๋ยวก็จะมีการต่อท่อครับจากด้านหลัง แล้วก็จะมีปั๊มนะครับดูดเข้าไปจัดเก็บได้ในแท้งคาใช่ นมเนี่ยเราควรเก็บไว้นานไหมพี่หรือว่าเราควรใช้เร็วๆเลย เราใช้วันต่อวันเลยครับ วันต่อวันเลยเหรอฮะ ครับ ก็แปลว่าตรวจปุ๊บเข้าปั๊บเข้าถูกกันขั้นตอนการใช้งานแล้ว ก็เดี๋ยวรอไปใช้งาน อันนี้ถือเป็นวัตถุดิบหลักตัวหนึ่งเดี๋ยวพอเราเสร็จจากตรงนี้เราขึ้นไปด้านบนในอาคารผลิต เราจะเห็นวัตถุดิบตัวอื่นๆต่อไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนอะไรครับพี่ ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบตัวอื่นๆนะครับเราได้วัตถุดิบหลักของเราตัวหนึ่งไปแล้วก็คือนมดิบคราวนี้เราจะมีวัตถุดิบตัวอื่นๆอีกนะครับ และแน่นอนครับเมื่อเราทำนมเปรี้ยว1ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับกอไก่น้ำส้มสายชูขอไข่มะนาวคอควายผิดทุกข้อครับผม มีหมักดองไหมครับ หมักดอง การหมักดองทำให้เกิดความเปรี้ยว แล้วอยากรู้จังเลยครับว่านมเปรี้ยวอ่ะมันไปเปรี้ยวตอนไหนอะครับ แล้วมันเปรี้ยวด้วยอะไรอะครับ มันเป็นเปรี้ยวโดยกระบวนการหมักดองนี่แหละครับ มีหมักดองไหมครับ มีหมักดองไหมครับ เราจะมีการเติมเชื้อจุลินทรีย์2ตัวเข้าไปในกระบวนการหมัก เชื้อตัวนี้จะสร้างกรดแลคติกเพื่อจะทำให้นมมีรสเปรี้ยว นอกจากสร้างกรดแลคติกแล้วก็จะทำให้ตัวเนื้อนมเนี่ยครับเปลี่ยนรูปจากที่เป็นของเหลวเนี่ยเกิดเป็นเคิร์ดที่เราจะเห็นเป็นตัวเป็นก้อนโยเกิร์ตนะครับ แต่เอาถึงห้องนี้นะกลิ่นแบบเหมือนนมอัดเม็ดอะ ใช่ครับ ถามคร่าวๆครับว่าปริมาณนมเนี่ย1ส่วนเนี่ยเราใช้มิกซิ่งส่วนเนี้ยเข้าไปเติมประมาณสักกี่ส่วนครับ ประมาณสัก2ส่วนได้ครับ คือ 1 ส่วนเนี่ยถ้าเกิดเอาไปทำเป็นจากนมหมักไปทำเป็นนมมา1 ต่อ 3เลยครับเราทำนมหมัก1ถังเนี่ยเราจะได้นมเปรี้ยว3ถังเลยครับ ว้าว โยเกิร์ต1ถังจะทำนมเปรี้ยวได้3ถัง วันๆหนึงอย่างเงี้ยครับทีมงานของเราทำอย่างนี้กี่รอบครับ เนื่องจากโปรเซสมันเป็นคอนติเนียสนะครับเราผลิตนมเปรี้ยวอยู่วันหนึ่งประมาณ 1,000 ตัน ถ้าตีเป็นกล่องครับเราผลิตเป็นกล่องอยู่ประมาณสัก6ล้านกล่องต่อวันครับเฉพาะนมเปรี้ยวนะครับถ้ารวมทั้งโรงงานจะอยู่ประมาณ10ล้านกล่องต่อวัน โอ้ แล้วเยอะขนาดนี้มีส่งออกไปข้างนอกบ้างไหมครับ มีครับ มีส่งออกประมาณสัก 20% นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นฟิลิปปินส์กับเวียดนามนะครับ รวมถึงประเทศอื่นๆในเซาท์อีสต์เอเชีย แบรนด์เดียวกันเลยไหมฮะหรือเปลี่ยนชื่อ แบ แบ ร ร น น ด์ ด์ เดียวกันครับดัชมิลเหมือนกันครับ หลังจากที่เมื่อสักครู่นะครับ เราได้นมดิบ เราจะดึงมาเข้าในถังรีคอมไบน์ถังผสม แล้วเราก็จะทรานสเฟอร์จากรีคอมไบน์ตัวเนี้ยมาเข้าเครื่องแลคต้า1ก็คือเครื่องพาสเจอไรส์หลังจากนั้นพอเราพาสเจอไรส์เสร็จ เราจะส่งเข้าไปที่ incubation tank แล้วเราก็จะเติมเชื้อจุลินทรีย์เข้าไป ให้เขาทำงาน ทิ้งไว้ประมาณสัก 8-10 ชั่วโมง พอเชื้อเขาเริ่มทำงานตามฟังก์ชันของเขา เรา 8-10 ชั่วโมงเราก็จะได้เป็นโยเกิร์ต แต่เราก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าโยเกิร์ตตัวเนี้ยคุณภาพได้ตามที่เรากำหนดไว้ไหม ถ้าได้เราจะหยุดเขาแล้วหยุดการเจริญเกิดการทำงานของเขาแล้ว รอดึงเขาเอาไปผสมกับอินกิเดียนตัวอื่น เข้ามาในห้องนี้เป็นห้องที่น่ากินสุดกลิ่นแบบโอ้โหหวานฉ่ำ หลังจากได้นมหมักแล้วนะครับ เราก็จะเติมอินกิเดียนตัวอื่นๆ ตัววิตามินก็จะเติมเข้าระบบอินไลน์โดซิ่งพวกนี้เข้าไปรวมกับนมหมัก หลังจากนั้นก็จะส่งเข้าไปที่ตัวโฮโมจีไนเซอร์ ซึ่งจะบอกว่าจากที่เข้ามาทั้งหมดห้องนี้เป็นห้องที่กลิ่นแบบชัดสุดหอมหวานอยากกิน อย่างกลิ่นที่เราได้กลิ่นตอนนี้ครับอันนี้คือกลิ่นอะไรรสชาติอะไรครับ ตอนนี้น่าจะเป็นกลิ่นผลไม้รวมครับ ซึ่งในโปรดักต์ของเราเนี่ยเราจะมีหลากหลายโปรดักต์มากๆนะครับ อย่างสตรอเบอรี่ส้มผลไม้รวมบลูเบอรี่นะครับ เรามีทีม R&D Research and Development ในการที่จะพัฒนาให้มีโปรดักต์รสชาติกลิ่นใหม่ๆ เพิ่มขึ้นนะครับ ครับ วันนี้เรามีทางผู้จัดการ R&D Manager เข้ามา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อเฟิร์สครับ คุณเฟิร์ส ครับผม หน้าที่คุณเฟิร์สคืออะไรอ่ะ ปรุงนมทำนมรสชาติใหม่ๆ ให้กับบริษัทดัชมิลครับ เพื่อขายให้กับคนไทยทั่วประเทศ เราจะอย่างรสที่ขายดีอยู่แล้วคือรสอะไรผลไม้รวม ผลไม้รวมครั ใช่ บ ไหมเพราะเป็นรสที่แบบกินเนี้ยหอมมาก ครับ แต่เรื่องR&Dอ่ะเราเคยเจอรสอะไรแปลกๆบ้างไหมที่มันเหมาะกับนมเปรี้ยว โดยปกติครับการทำงานของเราก็จะ product survey มาก่อน ว่าในทั่วโลกเนี่ยรสชาติอะไรที่มันมีบ้าง เราก็จะชิมนะครับจากนั้นเราก็มาทำ consumer survey ในประเทศไทยนะครับว่าคนไทยเนี่ยชอบรสชาติแบบไหน ให้มันถูกปากกับคนไทย ซึ่งก็พบว่าคนไทยเนี่ยชอบนมเปรี้ยวที่เป็นแนว tropical food ก็คือเป็นผลไม้เมืองร้อนที่มีความรสชาติที่เปรี้ยวหวานนะครับแล้วก็กลิ่นเนี่ยส่วนใหญ่ที่ชอบเลยก็เป็นอย่างที่บอกอันแรกก็คือ tropical food แล้วก็เป็นแนวเบอร์รี่อย่างของ Dutch Mill เองเนี่ยที่ยอดขายดีที่สุดก็จะเป็นผลไม้รวมรองลงมาก็เป็นส้มแล้วก็สตรอเบอรี่
อย่างของไทยพี่เฟิร์สรู้แล้วว่าเราชอบเปรี้ยวหวานท็อปปี้ข้าวฟู้ดมันมีประเทศไหนไหมครับที่เราไปรีเสิร์ชแล้วพบว่าเอ้ยอันนี้กินไม่เหมือนเมืองไทยเลยแฮะ ล่าสุดเรามีส่งออกไปประเทศฟิลิปปินส์ชอบมะม่วง เขาก็จะมีมะม่วงพันธุ์ของเขาเอง ก็รสชาติก็จะไม่เหมือนบ้านเรา เราก็ต้องไปแต่งกลิ่นให้เหมือน ใช่ครับ มะม่วงบ้านเขา ใช่ครับ เคยมีใครเสนอไหมครับว่าแบบนมเปรี้ยวรสต้มยำกุ้งเป็นของ มีครับ คาวมีใช่ไหมครับ มีครับ เพราะว่าอย่างเช่นก็ข่าตะไคร้อะไรใบมะกรูดเลยก็มีครับ แต่ว่ามัน มันไม่ได้จริงๆ มันอาจจะเฉพาะกับบางคนบางกลุ่มอะไรเงี้ยครับ อ๋อโอเค เมื่อก่อนเคยมีรถอะไรแปลกๆ แล้วเลิกผลิตไปแล้วบ้างไหมฮะ อย่างเช่นก็จะมีองุ่นเคียวโฮครับ แล้วก็มีแอปเปิล5 สีนะครับในนมเปรี้ยวเงี้ยครับ ต้มข่าไก่น่าจะดีนะ เข้ากับเนื้อของนมเปรี้ยว สีใช่ไหม ด้วย สีหน้าตา เออไม่ดีหรอกไม่น่าดี มันงงไง นมเปรี้ยวรสกล้วยบวชชี เอาฟังดูไม่แย่นะ ฟังดูไม่แย่นะ อ่ะแล้วก็เป็นหน้าที่ของทาง R&D ที่จะมาพัฒนาต่อครับไป ครับ ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ หลังจากได้นมหมักมาแล้วนะครับ แล้วเราก็เติมอินกิเดียนอื่นๆตรง inline dosing มาแล้วนะครับ เราก็จะมาผ่านเครื่อง homogenizer เพื่อจะตีทั้งหมดเลยให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน มันก็จะมีลูกสูบเพื่อจะอัดเพชเชอร์ไปผ่านรูแคบๆนะครับ เพื่อจะทำให้เกิดการแตกตัวของตัวโปรดักต์ของเรานะครับ เพื่อจะทำให้มันอนุภาคเล็กลง และทำให้มันเป็นเนื้อเดียวกันครับ อันนี้เขาตีกันนานไหมครับพี่แบบเนี้ย ไม่นานเลยครับ ก็จะโฟเลตอยู่ประมาณสัก 20,000 ก็จะวิ่งผ่าน แล้วก็ตี 20,000 ลิตรต่อชั่วโมง พอหลังจากนี้ปุ๊บ จะมีพนักงานเข้าไปเก็บตัวอย่างนมเพื่อจะไปตรวจสอบคุณภาพก่อนนะครับ ดูก่อนว่า ถ้าเกิดรสชาติแล้วก็ค่าทางเคมีต่างๆ ได้ตามมาตรฐานเราไหมนะครับ ถ้าได้ตามมาตรฐานแล้วเราจะส่งต่อไปเข้ากระบวนการฆ่าเชื้อที่เป็น UST ครับทำการฆ่าเชื้อด้วยอุณหภูมิสูงนะครับระยะเวลาสั้นแล้วก็ส่งเข้าไปที่ aseptic tank ก็คือเป็นถังปลอดเชื้อ รอที่จะส่งไปส่วนงานบรรจุต่อไปครับ อันนี้คือเครื่องฆ่าเชื้อเหรอครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของตัว coding tube ครับ เราจะข้างในจะเป็นท่อนมวิ่งแลกเปลี่ยนกับความร้อนที่เป็นน้ำร้อนครับ อ๋อ ก็คือไม่ได้ความร้อนแบบตรงๆ เป็น ไม่ได้ น้ำร้อน ความ มา ตรงๆเป็น มา เป็น รอบ รอบๆใช่ครับ กระบวนการตั้งแต่เราเห็นตั้งแต่รับนมดิบจนมาถึงตัว aseptic tank เราควบคุมผ่านห้องคอนโทรลรูมพนักงานจะใช้ตัวหน้าจอสกรีน ในการจะควบคุมการทำงานทั้งหมดเลย ตั้งแต่กระบวนการรับนมดิบจนถึงกระบวนการฆ่าเชื้อก่อนที่จะส่งไปหาส่วนงานบรรจุครับ เพราะตั้งแต่รับนมมาเนี่ยยังไม่มีตรงไหนออกจากท่อเลยนะ อยู่ในท่อตลอดเวลาระบบเป็นจริง ไม่มีคนไปจับไม่มีคนไปอะไรเลย อย่างเงี้ยโรงงานดัชมิลเอาทุกผลิตภัณฑ์เลยนะครับ ต่อวันมีคนเข้ามาทำงานกี่คนครับ เราทำงาน 24 ชั่วโมงนะครับ แบ่งทีมงานออกเป็น 3 กะนะครับ พนักงานทั้งหมดในฝ่ายผลิตมีอยู่ประมาณ 500 คน แต่ทั้ง 3 อาคารผลิตนะครับ หนักๆที่เราจะใช้เยอะก็คือในส่วนของการบรรจุหีบห่อครับ แต่ในส่วนของ processing กับ filling เนี่ยใช้คนค่อนข้างน้อยครับ 500 คนที่ต่อกะหรือว่า ทั้ง 3 กะครับพี่ เมื่อฆ่าเชื้อ UST เสร็จแล้วไปไหนต่อครับพี่ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่กระบวนการบรรจุนมลงกล่องครับ นี่คือเครื่องบรรจุนะครับ เรามีเครื่องบรรจุอยู่ในแผ่นนมเปรี้ยวทั้งหมดเรามีทั้งหมด 17 เครื่องบรรจุนะครับ17 ลาย อันนี้เฉพาะ UST ป่ะครับ เฉพาะ UST ที่เป็นนมเปรี้ยวของอาคาร 2 ครับ แสดงว่าอาคารอื่นก็อาจจะมีอีกหลาย ๆ เครื่อง ใช่ครับ อาคาร 1 มี 14 ลายเครื่องบรรจุ แล้วก็อาคาร 3 มีอีก 3 ลายที่เป็นเครื่องบรรจุเป็นกล่อง แล้วก็ 1 ลายที่เป็นเครื่องเป็นขวดเพชรครับ รวมๆแล้วเรามี 34 ลายบรรจุที่เป็นกล่อง แล้วก็ 1 ลายที่เป็นบรรจุขวดนะครับ ตอนนี้ผมสงสัยเมื่อกี้ที่พี่เอิร์ธพูดว่ามีขวดเพชรด้วย ผมนึกไม่ออกว่าโปรดักต์อะไรของดัชมิลที่ใช้ขวดเพชร มันมีนมเปรี้ยวกูดดี้ครับ เป็นนมเปรี้ยวคล้ายๆมี 2 รสชาติครับ เป็นตัวมิกฟุตกับตัวส้มอยู่ในขวดเพชร เป็นขวดเพชร ใช่ครับ ๆ แต่ไม่ได้แปลกใจเพราะว่าถ้าพูดถึงแค่เฉพาะไอ้นมกล่องอย่างนี้นะ6 ล้านต่อวันเนี่ยถ้าคุณไม่มี10 กว่าเครื่องอะไรเงี้ยมันเอาไม่อยู่นะ คุณจะทำอะไร คุณจะใส่หูฟังแล้วเข้าไปข้างในเหรอ ลองฟังดูว่าเดี๋ยวที่นี่เขาฮิตเพลงอะไรกัน ไม่ใช่ ฟังเพลง ก็ไม่ได้ เดี๋ยวลิขสิทธิ์มา หูฟังที่นี่เป็นหูฟังไอเนี่ยตัดเสียงรบกวนนะ อ้าว ก็ยังได้ยินดิ แล้วอันนี้คือแซมเปิลเหรอครับ ใช่ครับแซมเปิลที่ทาง QC เก็บ ก็คือแรนดอมออกมา แรมดอมออกมาใช่ครับ เพื่อเอาไปเช็คใน lab อีกทีว่าแบตชนี้มีคุณภาพหลุดออกไปจากเกณฑ์ที่เราต้องการหรือเปล่า ใช่ครับเมื่อกี้ที่ผมเรียน 34 ลายบรรจุ แล้วก็1ลายที่เป็นขวดเพชรนะครับ ถ้าอยู่ในรั้วในโรงงานที่เป็นรั้วเดียวกันเนี่ย โรงงานเดลี่พัทเนี่ยมีลายเครื่องบรรจุเยอะที่สุดใน Southeast Asia เลย ก็ไม่แปลกใจเพราะเราไปบางทีเราเจอ2 3 4 ลายผลิตก็ว่าเยอะแล้ว แต่นี่ล่อไป30 กว่า เดี๋ยวเราไปดูเค
รื่องบรรจุข้างในกันนะครับ ได้ครับ ไปดูกัน เครื่องบรรจุนะครับจะเริ่มจากการนำม้วนกระดาษนะครับที่เป็นม้วนๆเนี่ยเติมเข้าไปทางนี้นะครับแล้วก็จะลำเลียงผ่านโรลเลอร์ต่างๆนะครับเข้าไปทำการฆ่าเชื้อกระดาษด้วยใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับก่อนที่จะมีการขึ้นรูปจากกระดาษแบบนี้ขึ้นรูปเป็นท่อกระดาษ แล้วก็จะมีท่อโปรดักที่ได้จากลายเมื่อสักครู่จากอะเซปติก ก็ แทง คือตัวนมเปรี้ยว ใช่ครับ ปึ๊บไหลมานี่ ส่งเข้ามานะครับ บรรจุ แล้วก็ทำการตัดออกมาเป็นกล่อง มีการให้ความร้อนด้านซิลต่างๆนะครับแล้วก็ซิลหูกล่องก้นกล่องออกมาเป็นกล่องนมทำการยิงโค้ดวันหมดอายุ แล้วก็ลำเลียงส่งไปในกระบวนการผลิตตัวที่ 3 ก็คือการแพ็คกิ้งบรรจุหีบห่อนะครับ เดี๋ยวนะฮะ อันนี้ทำจบในแค่กี่ตู้เลยคะเนี่ย ทำจบในแค่เครื่องเดียวเลยครับ เครื่องนี้เครื่องเดียวเลยเหรอ ครื่องเดียวเลยครับมีกำลังการผลิตอยู่ที่ 24,000 กล่องต่อชั่วโมงต่อเครื่องนะครับ กระพริบตาทีนึงนี่ไปแล้วนะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปเป็นร้อยๆเป็นร้อยๆพันๆแล้วนะ ทีนี้ครับผมมีความสงสัยครับ คือการที่เราจะเอากระดาษมาทำกล่อง UHT ครับกระดาษเนี้ยมันต้องมีความพิเศษอะไรไหมครับที่มันจะสามารถเก็บน้ำได้โดยที่แบบไม่ย่อยอะไรเงี้ย กระดาษก็จะมีชั้นของมันนะครับ ชั้นที่สำคัญที่สุดก็คือชั้นอลูมิเนียมฟอยล์เพื่อที่จะรักษาความเป็นเอสติกไว้ก็คืออากาศจากข้างนอกไม่สามารถเข้าไปได้ แล้วก็โปรดักที่อยู่ข้างในไม่สามารถลีกออกมาได้ ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้เราก็จะคงรักษาตัวนมของเราให้อยู่จนถึงเอ็นเชลไลท์ได้ จะเข้าสู่ระบบที่เปิดเลยแล้วก็จะไปสู่ห้องต่อไป ใช่ครับ ก็เป็นระบบเปิดแล้ว ตัวนั้น ก็จะไป เป็นที่ไหนครับ ส่วนงานที่ 3 ครับพี่ ก็คือส่วนการบรรจุหีบห่อนะครับ จากเมื่อสักครู่นะครับ เราได้กล่องนมที่บรรจุลงมาในกล่องแล้วนะครับ คราวนี้กล่องมันก็จะลำเลียงออกมาด้านนอกนะครับ คำถามครับทำไมต้องเหมือนมีลานจอดรถอยู่ตรงนี้ด้วยครับ เป็นคล้ายๆหมุนๆอย่างเงี้ยฮะ จริงๆ ตรงนี้คือเขาเรียกว่าฮีลิกนะครับ เวลาถ้าเกิดเครื่องฝั่งติดหลอดหรือฝั่งแพ็กกิ้งไลน์เนี่ยมีปัญหาหยุดเล็กๆ น้อยๆ เนี่ยตัวนี้จะเป็นคอยที่จะเก็บนมเป็นบัฟเฟอร์ไว้ได้ก่อน ไม่ส่งผลให้เครื่องบรรจุต้องหยุดโดยทันทีครับ โดยหนึ่งอันเนี้ยจะเก็บได้ประมาณ 4 นาที นี่น่าจะเป็นโรงงานที่มีจำนวนชิ้นการผลิตเยอะที่สุดต่อวันเท่าที่เราเคยไปมา ตอนนี้เราเห็นว่ามีหลายรถไม่ได้จะบอกว่าแต่ละอันก็เป็นโปรดักต์ไลน์คนละอันกัน ใช่ครับ หลายรถนี่เห็นมานานละใส่หลอด เหมือน ปืนกลปืนกล ใส่หลอดยังไงอะครับ ก็จะมีเครื่องตัดนะครับ แล้วก็จะมีการยิงกาวเข้าไปนะครับ แล้วก็จะติดหลอดทุกหลอด ตัดหลอดแล้วก็ยิงกาวแล้วก็ติดหลอดเข้าไปนะครับ หลังจากติดหลอดเสร็จจะเข้าไปที่เครื่องชิงแลบนะครับ เนื่องจากเราต้องมีการรวมให้มันเป็นกล่อง ให้มันเป็นแพ็คหนึ่งก็มี 4 กล่อง ก็จะมีการเอาตัวฟิล์มหุ้มมันนะครับ แล้วก็ตัดเสร็จแล้วจะผ่านตัวเตาอบ เพื่อที่จะขดตัวของตัวฟิล์มนะครับทำให้กลายเป็นแพ็คพอได้เป็นแพ็คแล้วนะครับ ก็ลำเลียงต่อผ่านรางคอนเวเยอร์ส่งต่อเข้าเครื่องแลบอะลาวนะครับเพื่อบรรจุลงลัง ใหญ่อันเนี้ยวิลลี่วองก้าของจริงที่เนี่ยใหญ่จริงๆ พื้นที่ตรงนี้แบบอย่างกับสนามบอลเลยครับเฉพาะตรงนี้ใหญ่ประมาณเท่าไหร่ครับพื้นที่ พื้นที่ถ้าในอาคารผลิตอย่างเมื่อกี้ตอนถ้าอยู่ในโรงงานก็คือรั้วโรงงานเนี่ยอยู่ที่ 120 ไร่ ถ้าในอาคารผลิตจริง ๆ ก็อยู่ประมาณสัก 30 ไร่ได้ครับ 30 ไร่ สมัยก่อนตอนผมเข้ามาทำงานที่นี่ใหม่ๆ ยังไม่ได้ใช้เป็นโรบอทนะครับ ใช้เป็นแรงงานคนเรานี่แหละ ในการที่จะจัดเรียงลงบนพาเลทนะครับ ซึ่งก็สุขภาพของพนักงานเรื่องการปวดหลังก็เยอะ เพราะ1ลังเนี่ยหนักประมาณ 10 กิโล แล้วพี่ก็เห็นมันลำเลียงมันออกมาไม่หยุดเลย ไหลออกมาไม่หยุดเลยนะครับ ผู้บริหารระดับสูงของที่นี่ก็เลยมีการลงทุนให้ เปลี่ยนเป็นฟิตเน ตั ส วโรบอท อ๋อ ครับติดตั้งตัวโรบอทเพื่อใช้ในการเรียงสินค้าเราลงบนโปรดักต์แทนนะครับ ดีขึ้นเยอะเลยครับ ดูสบายขึ้นเยอะเลยดูสิ ใช่ครับ ส่วนพนักงานคนที่เรียงก็อัพสกิลเขาให้เป็นพนักงานควบคุมเครื่องจักรแทนครับ อันนี้ก็จะเป็นโรบอทในการที่จะจัดเรียงวางลงบนพาเลทนะครับ เดี๋ยวพอเรียงครบปั๊บเนี่ยตัวพาเลทก็จะเคลื่อนออกมานะครับ เดี๋ยวจะมีรถสกูตเตอร์เข้าไปตัก แล้วก็จะมาพันฟิล์มยืดนะครับ แล้วก็ส่งไปเก็บในคลังรอการจัดจำหน่ายต่อไปครับ พื้นที่เก็บสินค้าฟินิชกู๊ดของโรงงานเดลิพัทสามารถเก็บได้ 15,000 พาเลทครับ 15,000 คือ 15,000 พาเลทก็คืออย่างนี้ครับ นี่อันนี้ 1 พาเลทมี 100 ลัง 1 ลังมี 1 ลังมี 48 กล่อง ซึ่งเท r n ร์โนเวอร์พวกนี้ก็สูงด้วย ไม่ใช่ว่าเราเก็บทิ้งไว้นานๆ ใช่ไหมครับพี่ก็คือ เรา make to order ครับ ก็คือเราไม่ได้ผลิตเหมือนแบบเอามาเก็บตั้งไว้อย่างนี้ด้วย มันมาจากโมเดิร์นเทรดก็แล้วแต่ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศมีคำสั่งเข้ามาเราค่อยผลิตออกไปให้ ใช่ครับ เรามียอดขายต่อวันอยู่ที่ 170,000 ลังต่อวัน ถ้านมเปรี้ยวจริงๆ จะประมาณแค่ 100,000 ลัง นมถั่วเหลืองจะประมาณ 40,000 นมมอลต์ช็อกโกแลต 30,000 จะเวลาพูดว่าแสนก็ไม่ได้เรียกว่าแค่แล้วกันนะครับ เพราะมันก็ใหญ่เหมือนกัน ลัง เพราะมัน แค่คำว่าลังเลย ก็ นะ 4 ล้านอยู่เหมือนกัน ใหญ่ๆอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูคลังอีกส่วนหนึ่งครับ ฮะ
อันนี้ยังมีอีกส่วนหนึ่งครับพี่ โอเคครับ ได้ครับ ว่าแต่นมเปรี้ยวที่พอเป็นแบบ UHT แล้วครับ มันเก็บได้นานเท่าไหร่หรอครับ 9 เดือนครับ มันเหมือนกับพวกบะหมี่กึ่งไหมครับ ที่แบบว่า 9 เดือนหลังจากนั้นยังกินได้อยู่นะ แต่แค่ไม่อร่อย จริงๆ ตอนที่ทาง RD เขาศึกษาเชลไลท์เนี่ยเขาจะศึกษาเผื่อเลยครับ อ่า ต้องเผื่อไปอีกประมาณสัก 20%เป็น 120%เลยว่าจะเก็บได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ 9 เดือนก็คือยังคงสภาพที่เหมือนณวันแรกที่เราผลิตครับ แสดงว่าถ้าเกิดภัยพิบัติอะไรเข้า1 ปี เลยนิดๆหน่อยๆได้อยู่แล้ว แต่หลังจาก 9 เดือนก็คือก็ใช้วิ รสชาติ จารณญาณของคุณเอง ใช่ ไม่แต่เสียดายเนาะที่แหมวันนี้มาดูขั้นตอนการผลิตเนี่ยไม่ได้มีวัวที่เขาเอามาส่งเนาะนะ จริงๆเนี่ยนึกว่าจะแบบได้ วัวมาแบบ นี่นมวัว ตัวแล้วแบบ อันนี้ก็จะเพราะมันเป็นฟินิชกู๊ดที่เป็นสินค้าเราจะพร้อมขายแล้วอะครับ ดังนั้นก็อาจจะมีแบบว่าการไว้ถ้าเกิดมีการขโมยสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังคิดภาพคนขโมยที่นี่ไม่ออกนะอุ้ย 10 โลพี่ เดินออกไปยังไง ผมว่าต้องร้อนเงินจริงแหละ ก็คุยกับบริษัทก็ได้กู้เอาเนี่ยโอ้โหนั่นก็คือสต็อกอีกอะครับ ใช่ครับผม อย่างที่เรียนก็คือเรามีพื้นที่เก็บได้ 15,000 พาเลทถ้าเมื่อกี้ผมบอกว่ายอดขายอยู่ที่ 15,000 พาเลทก็คือคูณ 100 ก็ประมาณ1,500,000 ลัง ยอดขายอยู่ที่ประมาณ 170,000 ลัง ก็ไม่ประมาณ 9 วันก็หมดแล้ว สินค้าที่อยู่ในสต็อก 15,000 9 วันก็ ตีไปวีคนึง วีคหนึ่งก็หมดละใช่ ตอนที่รถโฟล์คลิฟต์นะครับเขามาจัดเก็บเนี่ยเขาก็จะมีการสแกนแท็กสินค้าของเราว่าผลิตจากกลุ่มไหนเป็นโปรดักต์อะไรนะครับ พร้อมทั้งสแกนตัวช่องจัดเก็บด้วย เพื่อทั้งหมดจะถูกลิงก์เข้าไปในระบบ warehouse เขานะครับว่าโปรดักต์ที่ผลิตเนี่ยอยู่ช่องจัดเก็บไหน เพื่อรอเอาไปจัดจ่ายให้ถูกต้องนะครับ เราจะได้เทสแบ็กข้อมูลได้นะครับ เอ้าเรียบร้อย ได้เห็นเชื่อแล้วว่าอลังการจริงๆครับขั้นตอนต่อไป เมื่อไหร่เราจะได้กินครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปที่ห้องนะครับ เพื่อเราไปชิมโปรดักต์กันครับ นั่นแหละครับที่เรารออยู่ครับนั่นแหละครับที่เรารออยู่ และตอนนี้เราอยู่กับคุณกันนะครับ ครับ คุณ สวัสดี กัน ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณกัน คุณกันเป็น ผู้จัดการฝ่ายการตลาดครับ บริษัท Daily Plus ครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ ยินดีมาก ๆ ครับ ทำให้ผมได้ผ่านช่วงเวลาที่ผมหน้าตาเหมือนคุณสาวดัชชี่มา หนุ่มสาวดัชชี่นี่คือตั้งแต่กี่ปีมาแล้วครับ โอ้โหหลายปีมามากแล้วนะครับ น่าจะมีแบบ 20อะไรอย่างเงี้ยบวก เราไปทีละอันก่อนนะ กล่องข้างบนสวยมากเลยเนาะ ใช่ใช่ ๆอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์แพคเกจจิ้งรุ่นแรกที่ดัชมิลเริ่มวางจำหน่าย เริ่มตั้งแต่ตัวคัพโยเกิร์ตอันขวาสุด อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเรา ปีอะไร อ๋อ อะ ห ค มาย รับ ถึงรุ่นหนึ่งเลย รุ่นหนึ่งเลยก็คือก่อตั้งพร้อมโรงงานก็คือออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา 27 ครับ ไม่ทัน 2527 ครับ ไม่ทัน ไม่ทัน ย้อนไปถึง 2527 แสดงว่าบริษัทดัชมิลเนี่ยเป็นบริษัทของไทยเหรอครับ ของไทย 100% ครับ เป็นความภูมิใจของเรา ที่เราเป็นบริษัทของคนไทย แล้วก็มีเทคโนโลยีที่นำสมัยนะครับเทียบเท่าสากลเลย เข้าใจผิดไปตลอดเลยนึกว่าเป็นแบรนด์นอก ชื่อมันมายังไงอะครับ ก็เป็นชื่อเป็นสัญลักษณ์ของตัวกังหันนะครับ ก็เป็นที่มาของการที่แบบเลี้ยงเกษตรกรโคนมอะไรต่างๆทำให้คนนึกถึงเราก็ได้ตั้งชื่อเป็นดัชมิลขึ้นมา เหมือนฟาร์มแบบยุโรปมีการแข่งขัน เป็นฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยครับได้อารมณ์แบบนั้น แต่ว่าเป็นของคนไทยครับ นี่ขุนข้างบนตัวซีรีส์บนข้างบนนี่น่ารัก นี่คือชุดแรกเลยครับ ชอบดีไซน์เก่าเขานะ ใช่ คลาสสิกไหม ต้องกลับมาแล้ว ครับครับ ผมว่าอันเนี้ยอันตัวขวาสุดกับตัวที่2เนี่ยผมชอบมากเลยนะ น่าจะกลับมาทำนะครับ ฉลอง ครับ ปีก็ว่ากันไป ครับ แต่อันที่เมื่อกี้เราไปเดินมาก็คือ อันนี้หรือเปล่า วัน โฟอินวันตัวนี้ก็โยเกิร์ตพร้อมดื่มนะครับก็ พร้อมดื่มจริงไหมครับ เดี๋ยวมีแน่นอนครับเดี๋ยวมีให้ชิมทุกรสชาติเลยครับ มีคำถามครับว่าแพ็กเกจ2แบบนี้ต่างกันยังไง และวิธีการใช้งานมันเป็นยังไง โอเคครับ ทางขวามือเนี่ยจะเป็นกล่องนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของ UHT ก็คือจะผ่านความร้อนมากกว่า รูปแบบที่เป็นขวดซึ่งเป็นพาสเจอร์ไลท์อันเนี้ยเป็นขวดพาสเจอร์ไลท์ก็จะต้องอยู่ในความเย็นเนาะ ครับ แล้วก็รับประทานได้ง่าย ก็จะไปเห็นตามแบบพวกมินิมาร์ทต่างๆ หรือร้านค้าต่างๆ ก็จะใช้เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนคนที่ไปรับไปทานที่บ้านหรืออะไรเงี้ยก็จะสะดวกเป็นแบบกล่องมากกว่า UHT เก็บได้นานอะไรประมาณนั้น อันนี้กินแล้วน่าจะเต้นกอล์ฟเก่งเหมือนกันนะ ทำไมหรอ ทำไมอ่ะ ดัชมิลโฮอินวัน โอ้ยวัน ชื่อโปรดักต์ยังเล่นเนาะชอบจริง ก็เป็นคุณประโยชน์ที่เราใส่ลงไปในกล่องนะครับ นอกจากเรื่องของจุลินทรีย์ของโยเกิร์ตแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของแคลเซียม เรื่องของวิตามินต่างๆ ที่อยู่ในนั้นด้วยนะครับ มีคำถามอย่างหนึ่งครับ ผมสงสัยมานานแล้วว่าเวลาเราต้องกินพวกเครื่องดื่ม UHT แบบเนี้ยครับ ครับ จะมีคำแนะนำมาบอกว่าเขย่าก่อนเปิดทำไมถึงต้องเขย่าก่อนเปิด เพราะเคยมีคนแบบเปิดแล้วเขย่า แล้วมันหก มันหก ใช่ไหครับขอบคุณมาก นั่นสินะ จริงๆ ก็คือเราก็เขย่าเพื่อให้ทุกอย่างมันที่มันเกิดจากตกตะกอนหรืออะไรเงี้ยให้มันคงสภาพที่พร้อมดื่มให้จุลินทรีย์ตื่นด้วยครับ ตึงๆมีเรื่องแล้ว ใช่ใช่ใช่ อันหนึงน่าสนใจมากที่ผมกินก็คือตัวกลีก ตัวกรีกใช่ไห ก ม ลีก ครับ นี่ชอบมาก จะเป็นโยเกิร์ตที่มีโปรตีนมากกว่าโยเกิร์ตปกติ 2 เท่า อย่างคุณก็ชอบตัวไหนนะเอ็ดดี้
นี่ทางคุณ ที่มีเนื้อมะพร้าวข้างใน นี่ไงของผมอันนี้จะเป็นตัว 0% ทานประจำไหมครับ ทานอยู่เรื่อยๆครับ เพราะอะไรถึงเลือกดัชมิลครับ เพราะว่าตอนที่เราพยายามหาอาหารที่ช่วยเรื่องของการควบคุมแคลอรี่โยเกิร์ตเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้ นึกว่าไป เยี่ยมเลย ซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยไม่มี อ๋อ เนาะ เอามาทาหน้าครับอะไร ซึ่งพวกนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีนมหมด ใช่ครับ แต่ในส่วนของที่ไม่มีนมอะครับ มีด้วยป่ะฮะที่นี่ มีครับ เดี๋ยวจะแนะนำต่อ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นนมถั่วเหลือง แนะนำด้วยชูเหลืองไม่ได้ครับเผื่อคนที่แบบ ทางนี้เลยครับ มีแบบแพ้นมหรือว่าอยากจะไม่กินนมอะไร ใช่ เงี้ย ก็จะมีบางคนที่เป็นเรื่องของแพ้เรื่องแลคโตสอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมานิยมดีน่านะครับดีน่าเนี่ยจะเป็นนมถั่วเหลืองผสมธัญพืชทำไมถึงต้องเป็นนมถั่วเหลืองผสมธัญพืชเพราะว่านมถั่วเหลืองก็คือนมถั่วเหลืองเนาะมันก็มีคุณประโยชน์ของมันอยู่แล้ว แต่ที่ดัชมิลที่เรามองเนี่ยเรามองว่าการแอดออนเบนฟิตบางอย่างให้ผู้บริโภคได้บริโภคสารอาหารที่มันมากกว่าเนี่ยเราก็เลยใส่กิมมิคของความเป็นธัญพืชเข้าไป ดังนั้นผลิตภัณฑ์ดีน่าเราเนี่ยจะแตกต่างจากนมถั่วเหลืองที่มีในตลาดก่อนหน้านั้นที่เรามาทำตลาดนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมด้วยครับเราถึงได้เป็นอันดับหนึ่งครับตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งไลน์ของโยเกิร์ต เชื่อเลยครับดูจากการผลิตออกมาแล้วเชื่อแล้วครับเยอะมากครับ มีโปรตีนพวกเวย์ด้วยเหรอครับ ถ้าเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกลุ่มที่เป็นไฮโปรตีน ไฮโปรตีนเราก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันก็คือจะเป็นโปรตีน อันนี้ก็จะเป็นผสมนมนะครับ แล้วก็มีโปรตีนสูงนะครับโดยที่มีเรื่องของแคลเซียมแล้วก็ไขมันต่ำด้วย อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เน้นการออกกำลังกายเข้าฟิตเนสแล้วก็ทานโปรตีน หรือคนที่ต้องการจะเทคโปรตีนเยอะๆ โดยที่แบบลดอาหารมื้อหลักได้ แล้วก็อันนี้ทางซ้ายมือผมเนี่ยก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยก็จะเป็นดีน่าไฮโปรตีน อันนี้เพิ่งออนเชลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับฟีดแบ็กดีมากๆ ตอนนี้นะครับรีบๆไปหาซื้อกันครับก่อนจะขาดตลาดนะครับ นี่ฟังไว้ มีชิมไหมครับ ขอข้อที่สงสัยได้ไหมครับ ตัวนี้ชื่อกูดี้ Goody ทำไมเป็นภาษาจีนนะครับ เป็นแพ็กเกจที่เราทำขายจำหน่ายที่นี่แล้วก็ต่างประเทศด้วยครับ เอา ก็ไปที่เมืองจีนด้วย มีหน้าเป็นจีนคุณดูดิ ครับ พอเข้าที่นั่นก็จะต้องตามเงื่อนไขของเขาจะต้องเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาของภาษาจีน สมมุติว่าคุณไม่อยากดื่มนมวัว คุณไม่อยากดื่มนมถั่วเหลือง แต่ยังอยากให้ระบบขับถ่ายคุณดีไปนู่นครับผม ใช่ครับ เพราะว่าที่นี่เขาเพาะพันธุ์ ใช่ เราเก่งเรื่องจุลินทรีย์มากๆโพวิแลกเนี่ยก็จะมีจุลินทรีย์2สายพันธุ์อยู่ในนั้น ก็จะช่วยเรื่องการทำงานของระบบลำไส้ระบบลำไส้เราสำคัญมากนะครับสำหรับคนเราเนาะคนเราเวลาเราป่วยเราอาจจะนึกถึงความเครียดอะไรต่างๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งมันมาจากการทำงานที่ผิดปกติของลำไส้ดังนั้นเนี่ยเราด้วยความที่เรามีวิวัฒนาการที่ดีแล้วก็โปรดักต์ของเราหลายตัวเราก็พัฒนาเกี่ยวกับจุลินทรีย์มาโดยตลอดเราก็เลยมองว่าอันนี้เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราจะทำให้ผู้บริโภคได้มีโอกาสได้บริโภคของที่มีประโยชน์กับลำไส้จริงๆเราก็เลยทำมาเป็นชนิดซองให้เพียงพอกับการต้องการของจุลินทรีย์ต่างๆในร่างกายเราเนี่ย1 วันพอดี อันนี้น้ำเปล่าของดัตมิลครับ น้ำดื่มก็มีครับใช่ครับเป็นน้ำ ใส่จุลินทรีย์ไหมครับ ไม่มีครับไม่มีอันนี้เป็นน้ำครับน้ำบริสุทธิ์ครับผมยี่ห้อเนเจอรี่ครับก็มีโรงงานผลิตน้ำด้วย ยังไงก็ใครเป็นได้ดูตอนนี้สนุกก็ไม่ต้องอะไรเรานะฮะแต่ช่วยกันซื้อของคุณลูกค้าที่เขาสั่งเปิดโรงงานดีๆให้เราเราก็แฮปปี้แล้ว ด้านหลังคุณกันนั่นก็ของ ใช่ ถังกระเพิง ไม่ใช่ครับ ที่บ้า นี่กินมาหลายอันอร่อยหมดเลยเนาะกินโยเกิร์ตกินกูดดี้กินอร่อยหมดเลย ของเขาดีจริง เอ้าเผื่อคนที่จริงๆต้องบอกว่าถ้าปลีกเนี่ยไปที่ไหนก็มีของให้ซื้ออยู่แล้วทีนี้เผื่อคนที่เขาสนใจเขาอยากจะมาคุยด้วยเรื่องธุรกิจหรืออะไรเงี้ยเขาต้องคุยกันที่ไหนติดต่อใครยังไงครับ ติดต่อไปที่บริษัทได้เลยครับเรามีตัวแทนที่ดูแลลูกค้าอยู่แล้วนะครับสนใจที่จะเข้ามาจอยในพาร์ทเนอร์เป็นแบบไหนเนี่ยเรามีหมดเลยครับเปิดโอกาสครับผม เพราะวันนี้คุณได้ดูแล้วคุณก็เห็นว่าโรงงานเขามีคุณภาพ ครับ เนาะ ครับก็ดัชมิลเรามุ่งเน้นนะครับที่จะเป็นผู้ผลิตและก็จำหน่ายนมนะครับที่ดีที่สุดในภูมิภาคอาเซียนอยู่แล้วนะครับด้วยอย่างที่บอกไปว่าโปรดักต์เรามีเยอะมาก แล้วก็เป็นฝีมือของคนไทย 100% ดังนั้นเนี่ยเรามองการไกลครับเราขยายตลาดเราไปต่างประเทศด้วย ซึ่งปัจจุบันเนี้ผลิตภัณฑ์ของเราก็มีจำหน่ายแล้วมากกว่า 20 ประเทศทั่วโลกก็คิดว่าจะไปให้ไกลขึ้นให้คนทั่วโลกได้รู้จักสินค้าของเราแต่ว่าคนไทยก็ทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้เช่นเดียวกัน ย้ำไปทีว่ากำลังการผลิตเขารุนแรงจริง สูงจริง เป็น10 ล้านกล่อง 10 ล้านกล่องคือที่นี่นะครับที่โรงงานพัชรายที่สายแปดนครปฐมอีกประมาณ6 ล้านยูนิตวันหนึงเนี่ยเราผลิตได้ถึง16 ล้านยูนิตด้วยกัน ครับผมคือเราว่าไม่ได้แค่ใหญ่เยอะอย่างเดียวนะ เทคโนโลยีก็ดีด้วย มีคุณภาพเนาะ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นคุณภาพนะครับที่เราเน้นให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุด ดังนั้นเนี่ยเราเข้าใจในแง่ของการเข้าถึงของราคาเนี่ยที่จะต้องแบบสมเหตุสมผลด้วยผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวเนี่ยก็จะมีราคาที่ย่อมเยาทุกคนครับสามารถซื้อได้ง่ายจับต้องได้ง่ายครับ จริง ถ้าอยู่บนเชลฟ์ถือว่าราคาดีเลย ดี ครับ กินหลายตัวอร่อยมากๆเลยครับมีอะไรฝากถึงแฟนๆของดัชมิลบ้างไหมครับ ครับก็ผลิตภัณฑ์ของดัชมิลนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าทุกตัวเราเนี่ยพยายามจะสรรหาคุณประโยชน์สูงสุดมาให้ เราควบคุมคุณภาพตั้งแต่แหล่งต้นที่มาของการผลิตนมเลยนะครับรอแมททีเรียลทุกอย่างมาจนสู่กระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการที่เป็นมาตรฐานสากลดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่าทุกกล่องทุกขวดของดัชมิลที่ออกมาจากโรงงานเราเนี่ยเมื่อไปถึงผู้บริโภคแล้วเนี่ยได้รับประโยชน์ครบถ้วนแน่นอนครับ อ้าว ของเรามีอะไรไหม หมด ครับ ค้างคาไม่มีอะไรค้างคาใจเรารู้ทุกขั้นตอนแล้ว ยังไงก็ฝากโปรดักต์หน้านะครับ ผลิตนมหมูย่างกินกับจิ้มแจ่วอร่อยมาก เคยกินมาแล้วเหรอฮะ นมหมูย่าง